ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปฏิมาพร วงศ์พรหมพิทักษ์นะคะสังกัดภาควิชาวิทยาภูมิคุ้มกันค่ะเรื่องที่ทำนะคะก็เป็นเรื่องการพัฒนาวิธีการตรวจวิเคราะห์เซลล์ผิวกระจกตานะคะด้วยวิธี Impression Cytology สำหรับการเปิดให้บริการค่ะคือ R2R Award เนี่ยมันเป็นรางวัลที่เริ่มมาจากการทำงานวิจัยนะคะแล้วก็พัฒนาเพื่อให้เป็นสู่งานบริการทางห้องปฏิบัติการหรือที่เราเรียกว่า routine นะคะมันก็คือ research to routine เพราะฉะนั้นในทีมเนี่ยก็มีการทำงานวิจัยอยู่แล้วนะคะแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ได้มีความร่วมมือระหว่างภาควิชาจักษุวิทยากับภาควิชาวิทยาภูมิคุ้มกันค่ะซึ่งจักษุวิทยาเขาก็คือทางคลินิกสำหรับการรักษาคนไข้นะคะส่วนวิทยาภูมิคุ้มกันเนี่ยเรามีทักษะทางด้านการทำ lab หรือการให้บริการทางห้องปฏิบัติการอยู่แล้วนะคะเมื่อเรามารวมกันเนี่ยก็เลยเกิดเป็นงาน research ที่จะสามารถเปิดให้บริการทางห้องปฏิบัติการได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการประกวด R2R เนี่ยก็เลยเป็นหนึ่งในการประกวดงานวิจัยที่จะทำให้เกิดกำลังใจให้กับคนในทีมด้วยค่ะเมื่อเขาได้รางวัลแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าสิ่งนี้เขาทำได้นะคะเขาก็เลยเลือกงาน R2R Award เป็นงานหนึ่งที่ส่งผลงานเข้าประกวดค่ะโจทย์วิจัยเนี่ยมันก็เกิดมาจากว่าจักษุและทางวิทยาภูมิคุ้มกันต่างก็มีทักษะในการตรวจและการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการนะคะเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์เซลล์ผิวกระจกตาด้วยวิธีดั้งเดิมอะค่ะมีความแม่นยำค่อนข้างน้อยหรือถ้าเกิดต้องใช้จักษุแพทย์ก็ต้องใช้จักษุแพทย์ที่มีประสบการณ์สูงค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยมาคิดกันว่าเราควรจะมีวิธีไหนไหมที่จะพัฒนาวิธีการตรวจวิเคราะห์ให้แม่นยำมากขึ้นค่ะก็เลยร่วมกันที่จะทบทวนงานวิจัยต่างๆค่ะแล้วก็เลยร่วมกันที่จะพัฒนาวิธีการตรวจวิเคราะห์ให้ดีมากขึ้นนะคะแม่นยำมากขึ้นเพื่อช่วยให้แพทย์เนี่ยสามารถที่จะตรวจวินิจฉัยแล้วก็ติดตามอาการของคนไข้ค่ะที่มีภาวะผิวกระจกตาบกพร่องได้ค่ะค่ะสำหรับงานวิจัยนี้นะคะตอนนี้ก็ได้เปิดเป็นงานบริการเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นการให้บริการโดยห้องปฏิบัติการงานบริการภาควิชาวิทยาภูมิคุ้มกันค่ะเปิดบริการตั้งแต่ประมาณเดือนตุลาคม 2566 นะคะสามารถที่จะส่งจาก OR ของจักษุวิทยาค่ะมาที่ภาควิชาวิทยาภูมิคุ้มกันได้เลยค่ะมีการรับสิ่งส่งตรวจนะคะแล้วก็คีย์ผลคีย์รับสิ่งส่งตรวจเนี่ยเข้าสู่ระบบสารสนเทศของห้องปฏิบัติการได้เลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ยังเบิกผ่านระบบกรมบัญชีกลางแล้วก็สปสช.ได้ด้วยค่ะปัจจัยที่ทำให้งานวิจัยนี้เข้าสู่งานบริการได้นะคะมันก็จะประกอบไปด้วยหลายๆอย่างหนึ่งก็คือทรัพยากรบุคคลนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการนะคะ2ก็คือเงินทุนก่อนนะคะเป็นเงินทุนสำหรับงานวิจัยนะคะเพื่อที่เราจะได้มีวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่จะมาทำรีเสิร์ชนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มจากการมีทุนวิจัยการมีน้องๆที่มีทักษะทางห้องปฏิบัติการนะคะสำหรับที่จะมาพัฒนาวิธีการตรวจค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยหัวหน้าหน่วยงานนะคะทั้งหัวหน้าภาควิชาวิทยาภูมิคุ้มกันและหัวหน้าภาควิชาจักษุวิทยาค่ะก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะตั้งแต่การทำวิจัยเลยจนกระทั่งเปิดเป็นการบริการทางห้องปฏิบัติการค่ะเนี่ยจะพยายามที่จะนำงานบริการการตรวจเซลล์ผิวกระจกตาเนี่ยนะคะให้ได้รับรองคุณภาพ ISO 15189ซึ่งเป็นการรับรองคุณภาพทางห้องปฏิบัติการงานบริการนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องพัฒนาวิธีที่จะทดสอบพวก proficiency ของคนที่ทำงานนะคะการทำ interlab comparison ก็คือการเปรียบเทียบระหว่างผลระหว่าง2ห้องปฏิบัติการนะคะเพื่อที่จะได้รับการรับรอง ISO 15189แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็มีแผนที่จะประชาสัมพันธ์ไปโรงพยาบาลภายนอกนะคะเพื่อที่เราจะได้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยในการที่จะวินิจฉัยคนไข้ที่โรงพยาบาลต่างๆได้มากขึ้นด้วยค่ะจริงๆถ้าอุปสรรคหลักๆเนี่ยไม่ค่อยมีหรือมีน้อยมากนะคะโดยที่สิ่งที่จะเกิดเนี่ยมันเกิดในช่วงที่ทำงานวิจัยมากกว่าค่ะที่
บางทีเราทดลองด้วยวิธีนี้แล้วหรือทดลองด้วยแอนติบอดีบางชนิดเนี่ยมันก็จะทำให้ผลไม่ออกมาเป็นที่ต้องการเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสืบค้นพวกงานที่เขาตีพิมพ์ไว้แล้วเก่าๆหรือว่าลองวิธีใหม่ๆของเราเองอะค่ะก็จะทำให้ได้ผลที่ดีขึ้นนะคะก็คือเราก็ PDCA อะค่ะ Plan Do Check Act ไปเป็นรอบไหนที่มีปัญหาแล้วก็หาสาเหตุแก้ไขแล้วก็ป้องกันปัญหานั้นไปแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะอย่างเช่นพอเราพัฒนาวิธีการที่จะทำแลบขึ้นมานะคะบางครั้งเนี่ยพอทำซ้ำแล้วมันไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการนะคะเราก็ต้องมานั่งคุยกันวิเคราะห์กันว่ามันเกิดจากอะไรเกิดจากขั้นตอนไหนของการทำการวิจัยหรือขั้นตอนไหนของการทดลองการทำแลบค่ะแล้วก็ค่อยๆทยอยแก้ไขปัญหาไปทีละขั้นตอนนะคะจนกว่าเราจะเจอสาเหตุของปัญหานั้นนะคะพอเราเจอปัญหาแล้วแก้ปัญหาแล้วนะคะเราก็จะต้องทำออกมาเป็น work instruction นะคะเป็นเอกสารที่เรามีวิธีที่แน่นอนแล้วค่ะออกมาเป็นวิธีที่ทีนี้ใครมาทำด้วยวิธีนี้ก็จะสามารถทำแลบนี้ได้ค่ะโดยที่ไม่ได้จะต้องใช้ประสบการณ์จากบุคคลคนเดียวค่ะเป็นเด็กใหม่มาฝึกแล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ก็จะทำได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมาะสมกับการที่จะเปิดให้บริการนะคะหนึ่งเลยก็คือว่าผู้ร่วมทีมค่ะตั้งแต่อาจารย์ที่ร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์จากจักษุวิทยานะคะอาจารย์ในภาควิชาวิทยาภูมิคุ้มกันเองหลังจากนั้นก็จะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าน้องๆแพทย์จากภาควิชาจักษุวิทยาแล้วก็น้องๆนักวิทยาศาสตร์ในภาควิชาวิทยาภูมิคุ้มกันค่ะก็คือทุกคนมีจิตที่จะร่วมกันในการทำงานวิจัยนี้ค่ะก็ในส่วนของหัวหน้างานนะคะหัวหน้าภาควิชาจักษุวิทยาแล้วก็หัวหน้าภาควิชาวิทยาภูมิคุ้มกันเนี่ยก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะช่วยสนับสนุนในการที่จะส่งเสริมในการขอทุนในการซื้อเครื่องมือหรือซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะคะแม้แต่การเปิดเป็นงานบริการก็เช่นเดียวกันนะคะหัวหน้าภาควิชาก็ได้สนับสนุนนะคะได้นำไปพูดคุยกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลทางคณบดีค่ะก็ทำให้การเปิดบริการอันนี้มีความสะดวกมากขึ้นนะคะนัดคุยกับฝ่ายสารสนเทศทางหัวหน้าภาควิชาก็สนับสนุนมาพูดคุยด้วยนะคะก็ฝ่ายสารสนเทศก็มีความเข้าใจในการที่จะให้บริการนี้นะคะแล้วก็สามารถเปิดให้บริการได้อย่างรวดเร็วค่ะค่ะจริงๆแล้วโจทย์วิจัยทุกอย่างอยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะเราสามารถอาจจะเริ่มจากความร่วมมือระหว่างภาควิชาทางคลินิกแล้วก็ภาควิชาทางปรีคลินิกนะคะเพราะว่าภาควิชาทางคลินิกหลายๆครั้งเขามีโจทย์แต่ว่าเขาไม่มีห้องแลบนะคะเพราะฉะนั้นการร่วมมือกันระหว่างภาควิชาทางคลินิกและปรีคลินิกเนี่ยจะทำให้สามารถพัฒนางานวิจัยมาสู่งานบริการได้ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็จริงๆแล้วงานวิจัยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะถ้าเราทดลองตั้งต้นนะคะหรือพอล้มเหลวแล้วเนี่ยเราใช้หลักการของ PDCA หรือว่าในหลักการในการหาสาเหตุแก้ไขป้องกันนะคะพัฒนาวิธีปฏิบัติขึ้นมานะคะทุกอย่างสามารถสำเร็จได้ค่ะโดยเฉพาะเรามีผู้ร่วมงานที่ดีมีหัวหน้างานที่ให้การสนับสนุนนะคะโดยที่คณะเองก็ให้การสนับสนุนทาง R2R ของฝ่ายวิจัยเองก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำทั้งหลายนะคะในการทำวิจัยที่จะทำให้เกิดเป็น R2R มากขึ้นค่ะ